ป้าเคยเห็นผมเสพยาไหมชีวิตจริงต่อไม่ได้เลยนะเพราะหนูอยู่บ้านไม่เคยไปไหนเลยนะแล้วมาอย่างนี้ได้ยังไงกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาคุณผู้ชมครับเมื่อหมอปลามือปราบสัมภเวสีหรือว่านายจิรพันธ์เพชรขาวถูกตำรวจสภ.นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับออกหมายเรียกหมอปลาครับในข้อหาเสพยาบ้าครับคุณผู้ชมฮะหมอปลาถึงกับงงเลยฮะคุณผู้ชมว่าอยู่ๆตัวเองก็ถูกตำรวจออกหมายเรียกทั้งที่ตัวเองนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับเมื่อหมอปลาอยู่ๆก็ถูกออกหมายเรียกวันนี้ตุ๊กติ๊กเดอะฮีโร่นะครับมีโอกาสสัมภาษณ์เปิดใจหมอปลาถึงกรณีดังกล่าวครับไปฟังเสียงหมอปลาครับคือเมื่อวานตกใจมากผมบอกก่อนว่าตำรวจมาบอกว่ามีหมายเรียกผมก็นึกในใจว่าเฮ้ยช่วงนี้ผมไม่ได้ด่าใครเลยวะมันจะมีหมายเรียกเลยวะช่วงนี้ไม่ได้ฮาร์ดคอร์กับเมียเลยใช่ไหมแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยช่วงนี้คือเราพยายามเรียนรู้หลายๆอย่างก็ไม่จะหมายเรียกอะไรอ่ะคือปกติเนี่ยไอ้เรื่องหมายเรียกผมเจอปกติแต่ทุกที่อ่ะผมก็บอกแล้วผมก็สู้ตามกระบวนการเพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ผิดแต่เมื่อวานตอนเจอหมายเรียกปั๊บเราคิดว่าเฮ้ยช่วงนี้เราหยุดไปพักหนึ่งเลยนะหรือว่าผีที่ไหนมันมีหมายเรียกมาพออ่านปั๊บผมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปเสพแอมเฟตามีนซึ่งคือยาบ้าใช่ไหมใช่ผมบอกกันว่าชีวิตผมอายุที่ไม่เสพก็บ้าอยู่แล้วค่ะอายุผม44จะ45ปีหน้าเนี่ย ผมไม่เคยแตะแม้กระทั่งยาเสพติดผมไม่เคยเจอของจริงด้วยขนาดคนที่ผมบำบัดอยู่ที่เพชรบุรีที่บ้านเนี่ยลูกน้องค้นเจอผมยังไม่ขอดูเลยบอกมึงเผาไปเลยเพราะแค่ตาไปมองยังไม่รู้นั่นคืออะไรว่านี่คือยาบ้ายาอะไรอ่ะดูแต่ข่าวนะแต่มาจับหรือเอามาโชว์ต่อหน้าผมไม่เคยเลยถามลูกน้องได้เลยลูกน้องบอกว่าหมอวันนี้เจอยาไอซ์บอกมึงเผาไปเลยเพราะมันมีตำรวจเอาผู้ป่วยที่ติดยามาให้ผมบำบัดบางทีอ่ะมันแอบมาใส่ไปในก้นลูกน้องผมค้นหมดล้วงหมดแล้วเจอไงแล้วมันก็บอกก็เผาเลยไม่ดูด้วยนี่คือผมแต่เราก็ยังบอกตำรวจว่ามียาติดมาด้วยนะขออนุญาตเผาเลยโอเคกรณีที่หมายเรียกหมอปลาข้อหายาเสพติดครั้งแรกที่เปิดเห็นหมายเรียกเลยรู้สึกยังไงตอนนั้นเฮ้ยทุเรศคือบอกเลยไม่ได้ตกใจนะผมไม่ได้ตกใจนะแต่ว่าเฮ้ยมึงได้อะไรกันวะเนี่ยคือมันไร้สาระสำหรับผมมองว่าไร้สาระและผมมองว่าเฮ้ยไม่เคยโดนตรวจฉี่ไปไหนเนี่ยก็ไม่เคยเกี่ยวข้องเลยอ่ะกับยาเสพติดบอกก่อนไม่เกี่ยวข้องทีเนี้ยเมื่อวานเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนสนิทผมอยู่มันบอกเฮ้ยหมอไอ้เหี้ยมันเกินไปเนี่ยเพราะเพื่อนผมมันจะรู้ดีว่าผมไม่เป็นคนยังไงตึ้งเป็นตำรวจอยู่บ้านลาดนี่แหละเป็นคนขับรถให้นายด้วยตำรวจเพื่อนผมอ่ะมันบอกเฮ้ยมันยังรับไม่ได้เลยผมโดนเรื่องยาเสพติดอ่ะเพราะทุกคนรู้เอาง่ายๆหมู่บ้านผมไม่รู้หมดว่าผมเป็นคนยังไงอ่ะถ้าเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมไม่เลยเอาง่ายเลยพี่น้องผม6 คนอ่ะไม่มีคนไหนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยืนยันค่ะเพราะบุหรี่เราก็ไม่สูบใช่โอเคหมอปลาอย่างนี้ถือว่าเกิดความเสียหายขึ้นกับเราไหมครับผมเกิดความเสียหายอยู่แล้วผมก็ให้ทนายไพศาลโทรไปเขาบอกว่าเขาพิมพ์ผิดเฮ้ยชื่อนามสกุลมันเขียนเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอมึงพิมพ์ผิดได้ไงอ่ะมันยาเสพติดนะเว้ยมันคดียาเสพติดนะเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่แล้วว่าอย่างนี้เกิดความเสียหายกับเราอย่างนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาโดนอยู่แล้วครับโดนอยู่แล้วนะโดนอยู่แล้วเมื่อกี้พี่ติ๊กได้โทรคุยกับเขาไม่ใช่เหรอตำรวจบอกว่าเขาพิมพ์ผิดเพราะว่าเขาจะออกหมายเชิญไปให้ปากคำอีกคดีหนึ่งอยู่เพชรบุรีเนี่ยนะหมอปลาช่วยเหลือคนมานานเกี่ยวกับตำรวจมันมีอยู่แล้วคือชื่อว่าเคยเห็นหมายเรียกกับหมายเรียกกับหมายเชิญมันต่างกันถูกไหมคือผมบอกนะก่อนหน้านี้ผมกับภรรยาผมเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการบางคนคัดทะเบียนราษฎร์ผมแล้วเอาของผมภรรยาเนี่ยไปโพสต์พอทุกคนมาหาเราก็มาขอโทษขอโพยผมจบนะผมจบทั้งที่ผมเกิดความเสียหายเอาทะเบียนราษฎร์ผมไปโพสต์ในเพจอวตารต่างๆผมยังให้อภัยพี่ตำรวจทุกคนเลยแต่คราวนี้ผมว่ามันเล่นเกินไปถามตำรวจได้เลยตำรวจจะบอกว่าหมอบอกพี่ไม่เป็นไรพี่อธิบายเป็นFCหมอปลาเขาจะอธิบายเราบอกว่าแต่เรารับความเสียหายคนเดียวนะผมโดนค่าทะเบียนราษฎร์ผมถามตำรวจได้เลยทุกวันนี้จดหมายมาที่บ้านผมมีเยอะมากว่าผ่านกระบวนการแล้วตรงนี้เราก็ไม่ติดใจเอาฟาร์มแต่เราเกิดความเสียหายแต่เราสงสารตำรวจบางคนไง
นายสั่งไงพอนายสั่งปั๊บต้องทำไงแล้วก็มีรายชื่อของคนที่ค้นอ่ะ เข้าใจว่าเขาไม่รู้เราสงสารบางคนมีลูกมีเมียบางคนอีกไม่กี่ปีเกษียณบางคนเกษียณปีนี้ก็มีเราก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวเจ้าหน้าที่เราเข้าใจแต่มันน่าแปลกอย่างหนึงพี่ติ๊กคือเราไปจังหวัดไหนที่ไปช่วยคน แล้วไปยุ่งกับบางอย่างที่ว่าเหมือนกับแอบอิทธิพลเนี้ยมันจะมีปัญหาตามไม่แต่บางจังหวัดเราไม่ได้ไปเราโดนอ่ะใช่แต่นี่คือว่าคนเราอ่ะมันพี่บางจังหวัดผมไม่ได้ไปแต่ผมโดนคัดทะเบียนราษฎร์อ่ะใช่นี่ผมงงมากอ่ะเราก็อารุ่มอร่วยบอกพี่ไม่เป็นไรเพียงแต่ผมก็ต้องปกป้องสิทธิ์เพราะผมเกิดความเสียหายแต่มาเมื่อวานเนี่ยผมบอกกันผมรับไม่ได้ คือไม่ได้กลัวพูดตรงว่าไม่ได้กลัวเพราะตัวเองเนี่ยยืนยันนอนยันไม่เคยไปยุ่งกับยาเสพติดต่อกันนะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มาอยากหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนตำรวจน้ำดีเราสรรเสริญเราก็อยากให้คุณเนี่ยมาช่วยปกป้องรักษาคนชั่วแต่ผมก็เชื่อว่าทุกองค์กรครับมันก็ต้องมีไอ้พวกน้ำชั่วที่มาแสวงหาผลประโยชน์นะแต่ผมบอกแล้วว่าผมเคารพคนดีแต่คนไม่ดีผมไม่เคยกลัวนะผมบอกหมอแต่ว่ายืนยันจะเดินทางไปตามหมายเรียกไปครับไป22ไปตอน9 โมงไปแน่นอนผมเดินทางตั้งแต่เย็นพรุ่งนี้ครับเพราะมันไกลจากบ้านผมไปที่นู่นก็ตก600 โลครับไม่600 โล700 กว่าเชียงใหม่700หมอปลาคือพอข่าวมันเริ่มตอนนี้ข่าวเริ่มสะพือแล้วมีทั้งคนที่ให้กำลังใจแต่บางคนที่เขาไม่ชอบเราเขามาพิมพ์หาว่าเราขายเราเสพให้เราเลิกซักอย่างเงี้ยจะฝากคนเหล่านั้นยังไงนะก็เตรียมเจอหน้าบัลลังก์ค่ะก็น่าจะมีการฟ้องฮะคุณไปเช็คเลยนะรู้ว่าไม่ชอบไอ้คนไม่ชอบก็รู้ไอ้พวกที่เสพผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละคุณไปเช็คประวัติผมได้เลยนะเรื่องยาเสพติดเรื่องสิ่งผิดกฎหมายผมไม่อยู่ในหัวผมเลยมีแต่ผมเอาคนติดยาเนี่ยมาช่วยตำรวจหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีเพชรบุรีราชบุรีหลายจังหวัดมากส่งคนป่วยมาให้ผมช่วยแล้วไปถามตำรวจเหล่านั้นเลยผมไม่เคยเอาเงินเขาไม่สักแดงเดียวเพราะผมช่วยฟรีนะบอกเลยยาเสพติดยังไม่เคยเห็นกับตาเลยเห็นแต่ในข่าวนะผมไม่รู้คุณจะหัวเราะก็ไม่เป็นไรค่อยว่ากันก็ไอคนที่เป็นเจ้าของที่หัวเราะอ่ะผมก็อยากรู้ตอนที่เจอหน้าผมคุณจะหัวเราะหรือคุณจะร้องไห้อาจจะเห็นเป็นเรื่องสนุกอะเพราะคนแบบว่าบางทีเอาความสนุกนะพี่ติ๊กถามคำสุดท้ายเลยนักข่าวโทรไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้เขาให้เหตุผลว่าพิมพ์ผิดระดับพันตำรวจโทรพิมพ์ผิดเนี่ยความรู้สึกหมอปลาเป็นยังไงถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เหตุผลว่าเขาพิมพ์ผิดเขาจับฉลากมาก็ไม่เป็นไรพิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวก็จะเอาเรื่องของคุณเนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามันมีตำรวจยศขนาดนี้พิมพ์ผิดแล้วถ้าเขาเรียกว่าถ้าไอ้คนนั้นมันไม่ใช่หมอปลาเนี่ยแต่ยังไงคุณจะจัดการเป็นนักข่าวแล้วคนในองค์กรที่มีแบบเนี้ยคือมันยังอยู่ได้อีกเหรอคะหรือว่าพวกนี้คือจับฉลากมาได้โอเคได้ยืนยันว่าจะเดินทางไปตามหมายเรียกเนาะไปครับโอเคผมไปอยู่แล้วนะเพราะเมื่อกี้มีพี่โจ้พี่อาคมก็โทรมาว่าเดี๋ยวพี่โจ้แกก็จะไปด้วยพี่โจ้อาคมอ่ะที่อยู่กับพี่ตั้มอ๋ออยู่กับพี่ทนายตั้มเพราะพี่โจ้ก็คือคนเพชรบุรีแหละคือเอาง่ายๆเลยผมนะไปเช็คประวัติผมได้เลยสิ่งสีเทาสิ่งผิดกฎหมายมาเช็คหมอปลาเลยผมกล้าคุณผู้ชมครับได้ฟังความรู้สึกของหมอปลาไปแล้วอีกฝ่ายนั่นคือตำรวจนะครับเราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะครับให้เขาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยผมโทรศัพท์สายตรงไปหาคุณตำรวจนะครับที่ออกหมายเรียกหมอปลาในข้อหาเสพยาบ้านี่แหละครับต่อสายตรงไปเลยนะฮะพี่ตำรวจเขาว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไปฟังตำรวจกันครับท่านรองครับจากเพจ Hero New นะครับจะถามเรื่องกรณีออกหมายเรียกหมอปลาครับท่านรองรายละเอียดเบื้องต้นเป็นยังไงครับเรื่องการออกหมายเรียกหมอปลาเนี่ยครับคือเจ้าหน้าที่ที่ส่งหมายเขาพิมพ์ผิดครับเรื่องคือจริงๆเขาจะเชิญหมอปลามากรณีหมอปลาเคยได้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่าเคยไปค้นทะเบียนราษฎร์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับไปค้นทะเบียนราษฎร์ครับแล้วก็ทางก็จริงๆก็คือทางภาค 5เขาก็เลยเหมือนให้เชิญหมอปลามาเพื่อสอบสวนปากคำเป็น
ในฐานะผู้ร้องในเรื่องดังกล่าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเขาเรียกก็แล้วก็ให้รายงานภายใน7 วันเจ้าหน้าที่เนี่ยพอรับเรื่องเสร็จก็ได้เห็นเป็นเรื่องด่วนเลยครับก็เลยเอาฟอร์มเพื่อส่งหมายไปเลยครับแล้วก็อาจจะเป็นหมายเรียกในคอมอันของคดีอื่นเลยครับที่มันเป็นหมายเรียกค้างเก่าแล้วคือเป็นแบบฟอร์มค้างเก่าน่ะเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นแล้วก็คงรีบไม่ได้ตรวจทานดีก็คงส่งไปครับก็คือแล้วก็พอดีผมเป็นคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องที่หมอปลาร้องเรียนไว้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาชื่อผมเป็นคนใส่ไปอะไรเงี้ยครับก็เลยก็คงเป็นพิมพ์ผิดพลาดแล้วก็พอดีก็ได้ชี้แจงกับทางทนายไพศาลเพราะว่าเมื่อวานทนายไพศาลเป็นคนเป็นผู้ติดต่อมาอะไรเงี้ยครับก็เลยอธิบายให้ทราบไปครับท่านรองคือเบื้องต้นนี่คือเป็นการออกหมายเรียกเชิญหมอปลาให้ปากคำกรณีที่หมอปลาไปร้องตรวจสอบอีกคดีอื่นถูกไหมใช่เพราะว่าตรงหัวมันก็ผมก็เพิ่งเห็นแล้วก็มันเป็นหมายเรียกผู้เสียหายอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ตรงช่องข้อหาช่องนั้นนะเขาก็น่าจะเป็นเหมือนมันคงเป็นโปรแกรมของเขาที่เขากรอกไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันคงเป็นฟอร์มเก่าของเขาครับก็คือว่าท่านรองนรงค์ศักดิ์ไม่ได้เป็นคนพิมพ์หมายเรียกเองเป็นเจ้าที่ท่านอื่นพิมพ์จะแบบแต่ว่าใส่ชื่อท่านรองอย่างนี้เหรอก็เป็นเจ้าหน้าที่คดีเจ้าหน้าที่งานคดีครับแล้วก็พอดีทางผมเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องที่หมอปลาร้องไว้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาชื่อผมเป็นผู้ออกหมายไปครับทีนี้ท่านรองครับทีนี้ข่าวมันออกไปแล้วคนก็ตกใจนะครับว่าที่หมอปลาก็ผมก็ตกใจผมก็เป็นครับแล้วทีนี้จะทำยังไงฮะที่มันเกิดความเสียหายกับหมอปลาแบบนี้จะทำยังไงต่อไปฮะเบื้องต้นเราก็ชี้แจงไปแต่ว่าก็ผมก็ไม่ได้ติดต่อทางหมอปลาโดยตรงนะครับพอดีเมื่อวานทางทนายไพศาลติดต่อเข้ามาผมก็เลยก็ประสานผ่านทางทนายไพศาลไปอย่างเงี้ยครับว่าจะได้ชี้แจงไปแล้วก็ทางน้องที่พิมพ์หมายไปก็ได้ทำหนังสือชี้แจงอะไรเงี้ยไปแล้วก็โทรไปอธิบายผ่านทนายไพศาลไปเบื้องต้นนะครับแล้วก็ทางทนายไพศาลผมก็อธิบายให้ฟังเบื้องต้นคร่าวๆแล้วครับแล้วก็ทางทนายไพศาลก็เดี๋ยวจะไปคุยกับหมอปลาให้อะไรเงี้ยครับเอาละครับคุณผู้ชมฮะได้ฟังทั้งสองฝ่ายกันไปแล้วนะครับในฝั่งของหมอปลาเองก็ดีแล้วก็ในฝั่งของตำรวจเองก็ดีผู้ที่ออกหมายเรียกหมอปลานี่แหละครับคุณผู้ชมได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้คุณผู้ชมฮะในฐานะที่ผมก็เป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เคยเห็นหมายเรียกแล้วก็หมายเชิญไปให้ปากคำเนี่ยหมายเรียกกับหมายเชิญมันต่างกันนะครับหมายเรียกก็จะหน้าตาเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนหมายเชิญก็จะหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าไอ้หมายเรียกเนี่ยนะฮะคือระบุเอาไว้เลยว่าถ้าไม่ไปตามหมายเรียกพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจจะออกหมายจับนี่คือหมายเรียกแต่ส่วนหมายเชิญนะครับเราจะไปหรือไม่ไปก็ได้หน้าตาคนละแบบนะครับทีนี้มาตั้งข้อสังเกตนะครับตำรวจยศพันตำรวจโทที่ออกหมายเรียกหมอปลาเนี่ยนะครับแล้วเป็นคนเซ็นนะฮะถ้าจะอ้างว่าตัวเองไม่ได้พิมพ์แบบฟอร์มออกหมายเรียกด้วยตัวเองแต่ว่าตัวเองเป็นคนเซ็นแต่ว่าก่อนที่จะเซ็นเนี่ยนะครับไม่ได้ตรวจทานความถูกต้องหรืออย่างไรนะฮะการที่จะออกหมายเรียกใครสักคนหนึ่งนะฮะใครส่งเอกสารมาก็เซ็นนะฮะอ้าวแล้วแบบนี้ไม่มีการตรวจสอบมาตรฐานการทำงานของตำรวจอยู่ตรงไหนอันนี้น่ามองฮะถึงขบวนการทำงานของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องลงไปดูเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับหมอปลาแต่มันไปเกิดขึ้นกับตาสีตาสายชาวบ้านเขาจะมีความเดือดร้อนเขาจะมีความทุกข์อย่างไรอันนี้ไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชมฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเรื่องนี้สุดท้ายจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ